นะครับในส่วนของเมื่อวานในตอนนี้กับในส่วนของบ้านดอนแก้วแต่อีก3 ใบได้ถึง200,000 บาทสรุปแล้วท่านจะต้องกดชำระอยู่4 งวดเสียหายแล้วอยากได้เงินคืนมาผู้ยืมสุภาพบุรุษถ้าในครอบครัวมีสุภาพสตรีก็ให้สุภาพสตรีไปกู้ยืมไปแล้วกันเอาไปเลี้ยงหมูเอาไปเลี้ยงไก่เอาไปทำขนมหลังอ๋อมีบ้านพี่สาวอยู่เนาะครัวนั่นเราเคยทำให้ในพื้นที่เคยอยู่กับครัวแต่คนมาลงมาเฉพาะตำบลโนนไทยนี่ประมาณ400 กว่าหลังโอ้เอาเจอพี่เจอน้องก่อนเอานับหน่อยเด้อของมันเยอะมาก็หลับเอาเลยดีใจทุกท่านนะฮะขอให้ปลอดภัยแล้วเอาแจกเลยเอาตากระชากออกคนปลอดภัยก็ดีใจแล้วเนาะเคยเห็นผู้ว่าไหมนี่เคยเห็นไหมเคยเห็นได้ด้วยวันนี้พรุ่งนี้จะเสร็จไหมเสร็จแล้วก็ผมว่าถ้าวันลืนนัดประชุมกันพระราชทานเป็นถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสที่จะได้เทิดพระราชาพิเศษครับปี56พฤษภาคมนี้นะครับของรัชกาลที่10ครับโอเคเราตามมองลังคาครับตอนนี้ไฟฟ้ากำลังทยอยท่วมอยู่ครับนี่ไฟฟ้าก็ตัดอยู่ไหมมีพายุมีลมแรงเมื่อวานก็มีความห่วงใยเสียหายโดยเฉพาะที่ตำบลโนนไทยเนี่ยประมาณ400 กว่าหลังคาเรือนโทรศัพท์ถ่ายไลฟ์สดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอโนนไทยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนี้มานะครับที่ได้มาดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องชาวบ้านหยาดโกงกลางครับทั้งใต้และเหนือเนี่ยนะครับนะขอให้ทุกคนได้ขอบคุณนะครับในน้ำใจและไมตรีของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการที่เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องนะครับที่ประสบวาตภัยเมื่อวานนะครับที่เราอยู่ได้ก็ดีอย่างนี้แต่ว่าบางครั้งมันก็มาเกิดน่าจะ